นักร้องที่เสียงดีที่สุดในญี่ปุ่นถ้าพูดคำนี้ขึ้นมาบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นการอวยกันเกินไปหรือเปล่ามันจะมีจริงๆเหรอนักร้องที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นเอกฉันท์จนสามารถใช้คำนี้ได้นะแต่มันมีอยู่จริงๆครับผู้ที่ได้รับการยกย่องจากบุคคลในวงการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญซึ่งอยู่ในวงการเจป๊อปให้เป็นคนที่เสียงดีที่สุดในญี่ปุ่นและยังได้รับการโหวตให้เป็นดั่งสมบัติทางดนตรีของชาติที่ยังมีชีวิตอยู่อีกด้วยมีศิลปินดังหลายคนบอกถึงเขาว่าเขาคือศิลปินผู้มากความสามารถแต่ว่าถูกอันเดอร์เรทมากที่สุดในญี่ปุ่นแม้ปัจจุบันณขณะนี้เขากำลังจะมีอายุครบ65ปีแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ยังคงมีผลงานอยู่อย่างต่อเนื่องด้วยเรื่องราวเหล่านี้ครับเราจึงจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของชายผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้กันโคจิทามาคินักร้องผู้เสียงดีที่สุดในญี่ปุ่นสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับหลังจากที่ผมนำเรื่องราวของ10อันดับนักร้องที่เสียงดีที่สุดในญี่ปุ่นจากการโหวตของผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับอันดับ1นั้นคะแนนค่อนข้างทิ้งขาดอันดับอื่นอย่างมีนัยสำคัญนะแถมเมื่อปี2021ที่ผ่านมานั้นเขาก็ยังได้ตอกย้ำความเป็นชายผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการเจป๊อปอีกเพราะว่าเขาถูกโหวตให้เป็นนักร้องที่ดีที่สุดอีกครั้งและได้รับสมญาว่าเป็นดั่งสมบัติทางดนตรีของชาติที่ยังคงมีชีวิตอยู่เลยนะครับโดยเขานั้นมีการแสดงอารมณ์เพลงอย่างที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งพัฒนาขึ้นตามอายุที่มากขึ้นอีกด้วยเรียกว่าความสามารถของเขาผู้นี้เนี่ยเป็นที่ประจักษ์กับเหล่าผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการเจป๊อปอย่างมากจริงๆครับแล้วเรื่องราวของเขานั้นเป็นอย่างไรทำไมเขาถึงได้รับการยอมรับได้ขนาดนี้วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของเขากันครับคุณโคจิทามาคิโดยคุณโคจิทามาคินะครับเกิดเมื่อวันที่13กันยายนปี1958ดังนั้นเขาก็กำลังจะอายุครบ65ปีแล้วนั่นเองนะครับเกิดที่เมืองอาซาฮิกาวะเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญอีกเมืองนึงของจังหวัดฮอกไกโดเชื่อว่าใครที่ไปเที่ยวฮอกไกโดเนี่ยก็มักที่จะแวะมาเที่ยวที่นี่กันตลอดนะครับโดยคุณโคจินั้นเรียกว่าเติบโตมากับเพลงในยุค60ของเจป๊อปซึ่งเป็นยุคสมัยที่โฟล์คซองกำลังมาแรงนะครับเขาว่ากันว่าคุณโคจินั้นเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่ตอนอายุ2 ขวบเลยครับจากการที่คุณยายของเขานั้นเป็นเหมือนกับอาจารย์สอนดนตรีโฟล์คซองในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้เนาะด้วยความที่เขาอยู่กับเสียงดนตรีมาตั้งแต่เด็กครับทำให้เขาเติบโตมาโดยตกหลุมรักในเสียงดนตรีอย่างแท้จริงแล้วก็ทุ่มเทชีวิตให้กับการแสดงดนตรีในที่สาธารณะมาตลอดนะครับโดยตลอดชีวิตของเขานั้นมีความฝันเพียงอย่างเดียวเลยก็คือการเป็นศิลปินครับเรียกว่า born to be อย่างแท้จริงเลยนะเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนี้อย่างแท้จริงและชีวิตทางดนตรีอย่างจริงจังของเขานั้นก็เริ่มขึ้นในสมัยม.ต้นนั่นเองครับหลังจากได้เจอกับคุณยูทากะทาเคซาวะนะครับซึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาเป็นนักเรียนใหม่แล้วก็ทำให้ทั้งคู่นั้นตั้งวงดนตรีขึ้นมาในชื่อว่า Invader นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อแล้วก็จะกลายมาเป็นวงดนตรีดังแห่งยุคขึ้นมาในอนาคตในชื่อใหม่ว่าอันเซนจิไตซึ่งแปลว่าพื้นที่ปลอดภัยนะครับพวกเขาบอกว่าได้ไอเดียมาจากไอพื้นที่ปลอดภัยของรถรางในเมืองอาซาฮิกาวะนั่นเองครับซึ่งในตอนที่เรียนอยู่ครับทั้งคู่ก็แสดงในงานโรงเรียนอะไรทั่วไปครับตามภาษาวัยรุ่นจนกระทั่งมาถึงวันที่ทั้งคู่เรียนจบแม้คุณโคจินั้นจะผ่านการสอบเข้าโรงเรียนม.ปลายชื่อดังของเมืองได้แล้วแต่เขากลับเลือกที่จะดรอปเรียนครับไม่ได้ไม่รักเรียนนะครับแต่ว่าอยากจะทุ่มเทกับดนตรีอย่างเต็มที่อยากจะเริ่มทำวงแบบมืออาชีพเลยโดยการซื้อบ้านร้างแห่งหนึ่งมาดัดแปลงเป็นเหมือนกับห้องซ้อมแล้วก็สตูดิโอนะครับเรียกว่าทางบ้านก็น่าจะฐานะดีอยู่แล้วเนาะเด็กม.ปลายสามารถซื้อบ้านได้เลยนะครับเขาก็ใช้สตูดิโอแห่งนั้นใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับวงอันเซนจิไตอีกด้วยแล้วก็ว่ากันว่าตอนนั้นเขาสามารถทำให้วงอันเซนจิไตเนี่ยกลายเป็นวงดนตรีสมัครเล่นอันดับ1ของฮอกไกโดได้เลยทีเดียวครับหลังจากนั้นไม่นานครับด้วยความสามารถที่โดดเด่นก็เลยทำให้วงนั้นมีซิงเกิลแรกในตำนานอย่างโมเอกิอิโรโนะซุเนะปุออกมาในปี 1982 ครับซึ่งแม้จะเป็นเพลงที่ไม่ได้ติดอยู่บนชาร์ตอะไรเลยแถมไม่ได้ถูกรวมอยู่ในอัลบั้มแรกของพวกเขาอีกต่างหากนะแต่ว่าลองหาฟังดูกันได้ครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เพราะมากๆและการเดบิวต์อย่างจริงจังของวงอันเซนจิไตนั้นก็มาจากการที่มีนักร้องดังคนหนึ่งอย่างคุณโยซุอิอิโนอุเอะครับอาจจะคุ้นนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วนั้นผมเคยพูดถึงเขาไปแล้วในฐานะของนักร้องที่เสียงดีที่สุดในอันดับที่8นั่นเองครับเรียกว่าเขาก็เป็นนักร้องดังแห่งยุคนั้นนะครับขณะที่คุณโคจินั้นยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เลยซึ่งคุณโยซุอิเนี่ยเรียกว่าเขาก็กำลังหาวงแบ็กอัพเพื่อออกทัวร์ทั่วประเทศอยู่แล้วก็ได้มาเจอกับวงอันเซนจิไตในตอนที่มาอาซาฮิกาวะนั่นเองครับสุดท้ายก็เลยชวนวงนี้ให้เข้ามาเป็นวงแบ็กอัพของเขาทั้งที่เขาบอกว่าเบื้องหลังตอนแรกเขาก็ไม่ได้รู้สึกปิ๊งอะไรไอ้วงนี้หรอกนะแต่ว่าเพราะว่ามีคนแนะนำมาก็เลยเอาไอ้วงเนี้ยมาเป็นวงแก้ขัดไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าจากการเล่นเป็นแบ็กอัพให้คุณโยซุอิเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนอย่างแท้จริงของวงครับเพราะว่าวงนั้นได้เริ่มเดินในเส้นทางของดนตรีอย่างแท้จริงวงนั้นต้องย้ายออกจากฮอกไกโดมาอยู่โตเกียวนะครับซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในปี 1982 ทั้งหมดเลยคุณโคจินั้นตัดสินใจเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆในโตเกียวเพื่อทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ทำอัลบั้มแรกต่อนะครับแต่ว่ายอดขายซิงเกิลแรกๆของพวกเขาที่ออกมาน่ะ
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วก็งานคอนเสิร์ตในโตเกียวก็เรียกว่าแทบจะไม่มีใครจ้างไอเด็กฮอกไกโดพวกนี้เลยพูดง่ายๆเลยก็คือไม่พอแหลกนะครับแล้วจากพวกเขานั้นหอบร่างมาจากฮอกไกโดมาอยู่ที่โตเกียวเงินทองก็เริ่มร่อยหลอลงไปแล้วแต่ว่าคุณโคจิเองก็พยายามที่จะหาช่องทางในการหาเส้นสายเอาเพลงของพวกเขาไปใช้ประกอบโฆษณาหรือว่าเอาไปเปิดในรายการทีวีอยู่บ้างซึ่งการทำอัลบั้มของพวกเขาเนี่ยก็ควบคู่ไปกับการเป็นวงแบ็กอัพให้คุณโยซุอิ อิโนอุเอะนั่นเองครับเรียกว่าความฝันก็ต้องตามแต่งานก็ต้องทำนะครับจนสุดท้ายพวกเขาก็มีอัลบั้มแรกอย่างอันเซนจิไต1 Remember to Remember ที่ออกมาในต้นปี 1983 ซึ่งคุณโคจิ ทามาคินั้นแม้จะไม่ได้แต่งเนื้อเองเพราะว่ามีนักแต่งเพลงมืออาชีพอย่างคุณยูกิโอะมัตสึโอะช่วยเขียนให้แต่ว่าคุณโคจินั้นก็เป็นผู้ทำทำนองของเพลงเองทุกเพลงในอัลบั้มเลยครับแต่ที่น่าแปลกอยู่อย่างก็คือพวกเขานั้นไม่ได้ใส่เพลงเดบิวต์ของตัวเองอย่างโมเอกิอิโรโนสแนปปุลงไปด้วยอันนี้เขาไม่ได้บอกเหตุผลนะแต่ว่าผมคิดเอาเองว่ามันก็คงเป็นเพราะว่ายอดขายของมันไม่ค่อยดีในตอนแรกอะวงก็เลยเลือกที่จะใส่เพลงใหม่ทั้งหมดเพลงใหม่ที่แบบสดใหม่ทั้งหมดลงไปอยู่ในอัลบั้มแรกจะดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอัลบั้มแรกที่ออกมาในตอนนั้นแม้จะไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างในทันทีนะครับอัลบั้มนี้ได้อันดับที่22บน Oricon Chart แต่ว่าก็ถือว่าเป็นแรงส่งที่สำคัญทำให้วงพวกเขานั้นเริ่มเป็นที่รู้จักขึ้นมาบ้างแล้วก็นำมาสู่ซิงเกิลที่โด่งดังที่สุดตลอดกาลของวงอย่างซิงเกิลที่4ครับ Wai Reto Kokoro นะครับซึ่งผู้แต่งเพลงนี้นั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับลูกพี่ใหญ่ครับโยซุอิ อิโนอุเอะซึ่งวงอันเซนจิไตนั้นเป็นแบ็กอัพให้นั่นแหละซึ่งที่มาของเพลงนี้นั้นเขาบอกว่าสตาฟเป็นคนไปขอร้องกับคุณโยซุอิด้วยตัวเองเลยว่าเฮ้ยช่วยแต่งเพลงให้น้องๆมันหน่อยเถอะเพราะว่าตั้งแต่น้องมันออกมายังไม่มีเพลงฮิตอะไรเลยนะครับแต่ว่าปรากฏว่าหลังจากที่คุณโยซุอิแต่งออกมาแล้วคุณโคจิซึ่งมีฐานะเป็นแบบหัวใจสำคัญของวงรู้สึกคัดค้านนะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เลยเนื้อหาเพลงมันดูว่าวิวมันดูเป็นผู้ใหญ่มากเกินไปแต่ว่าเด็กเนาะสุดท้ายก็คัดค้านลูกพี่ไม่ได้นะครับเข็นเพลงนี้ออกมาแต่ปรากฏว่าเพลงนี้กลายเป็นตำนานอันยิ่งใหญ่ครับทำให้ทั่วญี่ปุ่นนั้นรู้จักวงอันเซนจิไตโดยทันทีเพลงนี้ขึ้นสู่อันดับ1บน Oricon Chart รายสัปดาห์ติดอันดับ2บน Oricon Chart ประจำปี 1984และทำยอดขายได้มากถึง 714,000 ก๊อปปี้ในยุคนั้นนะแถมได้ถูกนำไปประกอบละครทีวีประกอบโฆษณามากมายหลายตัวกลายเป็นเพลงซิกเนเจอร์ของวงในยุคนั้นไปเลยครับและผลของเพลงนี้ก็เลยทำให้อัลบั้มที่2ของวงอย่างอันเซนจิไต2ที่ออกมาในปี 1984ห่างจากอัลบั้มแรก1ปีนั้นฮิตระเบิดนะครับอัลบั้มของพวกเขาขึ้นไปติด Oricon Chart อันดับ2เช่นเดียวกับชื่อของอัลบั้มเลยอันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าชื่ออัลบั้มของวงนี้เขาจะตั้งง่ายๆแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5เรียงเป็นตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับโดยบางทีก็อาจจะมีอะไรต่อท้ายมาบ้างแต่ว่าหลักๆแล้วมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับยาวนานมาตลอดตั้งแต่อัลบั้มแรกซึ่งความดังของวงอันเซนจิไตนั้นนะครับถ้าพูดแบบสรุปก็คือพวกเขานั้นกลายเป็นตำนานในยุค 80 ครับแล้วก็เริ่มโด่งดังในต่างประเทศอย่างเกาะฮ่องกงโดยในปี 1987 ครับคุณโคจิ ทามาคินักร้องนำเขาก็เรียกว่ากำลังดังสุดขีดเลยครับเขาก็มีงานแสดงรวมถึงได้ออกซิงเกิลเดี่ยวเป็นครั้งแรกด้วยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วผลงานเดี่ยวของคุณโคจิ ทามาคินั้นก็ถือว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับคืออย่างน้อยก็ไม่ได้มากเท่ากับผลงานในนามอันเซนจิไตครับโดยซิงเกิลแรกของเขาอย่าง All I Do ที่ออกมาในปี 1987 นั้นติดอันดับ10บน Oricon Chartและอัลบั้มในชื่อเดียวกันที่ออกมาในปีเดียวกันนั้นก็ได้ขึ้นอันดับ2บนชาร์ตนะครับแต่หารู้ไม่ว่านั่นจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดที่เขาเคยจะได้ในตำแหน่งของนักร้องเดี่ยวแล้วครับแต่ว่าแน่นอนว่าพอเริ่มมีงานเดี่ยวเข้ามามากงานกับวงอันเซนจิไตนั้นก็เริ่มหายไปนะครับประกอบกับมันเป็นยุค 90 ครับยุค 90 นั้นเจร็อกรุ่นใหม่กำลังเริ่มเข้ามาแล้วนะครับอันเซนจิไตนั้นมักจะรักษาฐานแฟนคลับจากยุค 80 เอาไว้ได้แต่ว่าพูดตรงๆก็คือวงพวกเขาเริ่มกลายเป็นวงที่ตกยุคเล็กๆนะครับแม้ว่าเพลงของพวกเขานั้นจะยังขึ้นอันดับ1ของชาร์ตได้ในช่วงปลายยุค 80 ก็ตามโดยเขาก็ทำผลงานเดี่ยวต่อไปครับควบคู่กับการแสดงมาเรื่อยๆจนในปี 1990 นะครับเขาก็ได้กลับมาทำวงอันเซนจิไตอีกครั้งแต่ในยุค 90 อย่างที่บอกครับดูเหมือนว่าวงอันเซนจิไตนั้นจะตกยุคไปแล้วนะครับเพราะว่าซิงเกิลของวงที่เคยเป็นท็อป 3 มาตลอดในยุค 80 นั้นพอเข้ามาสู่ยุค 90 แล้วมันกลับแทบไม่เคยได้ตำแหน่งเลขตัวเดียวอีกเลยนะครับในขณะที่อัลบั้มที่ 7 ของวงที่ออกมาในปี 1990 นั้นแม้จะยังได้อันดับที่ 2 ของชาร์ตแต่ว่าหลังจากนั้นอันดับก็ร่วงลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับชีวิตส่วนตัวของคุณโคจินั้นถือว่าไปได้สวยครับเพราะเขานั้นได้แต่งงานกับนักร้องนักแสดงคนดังแห่งยุคอย่างคุณฮิโรโกะยาคุชิมารุนะครับซึ่งเธอนั้นยังคงมีผลงานมาจนถึงปัจจุบันนะใครที่เป็นคอซีรีส์ญี่ปุ่นเนี่ยรับรองว่าคุ้นหน้าเธอแน่ๆนะครับและเธอนั้นก็เป็นเจ้าของบทเพลงชื่อดังหลายๆเพลงอย่างเช่นเพลงนี้แต่
แต่ว่านี่ก็ไม่ใช่การแต่งงานครั้งแรกของคุณโคจินะครับเพราะว่าเอาจริงแล้วตามประวัติของเขาคุณโคจินั้นเคยแต่งงานกับสาวนอกวงการมาก่อนในปี 1983 แถมหลังจากนั้นก็เหมือนกับถูกสื่อขุดว่าเคยเดทกับนักแสดงสาวสวยอย่างคุณมาริโกะอิชิฮาระนะครับเรียกว่าคบซ้อนในระหว่างนั้นจะต้องหย่ากับภรรยาคนแรกไปอะไรประมาณนี้แต่ในยุค 90 นั้นในด้านผลงานเพลงนั้นก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ยุคของเขาอีกต่อไปครับคุณโคจิแม้จะกลับมาทำวงต่อแต่ว่าก็ต้องเจอกับปัญหาด้านสุขภาพทางร่างกายและจิตใจนะครับจากความกดดันในการทำงานแล้วก็การทำงานอย่างหนักที่มันสะสมมาตลอดนะครับทำให้เขานั้นต้องเข้ารับการรักษาที่บ้านเกิดอย่างเมืองอาซาฮิกาวะทำให้ผลงานของวงอันเซนจิไตนั้นก็เรียกว่าต้องหายไปด้วยนะครับแต่คุณโคจินั้นก็ยังคงมีผลงานในการแสดงแล้วก็ผลงานเดี่ยวออกมาอยู่เนาะซึ่งด้วยความสามารถทางการร้องเพลงของเขาเนี่ยเขาก็เลยมักจะถูกรับเชิญให้ไปร้องเพลงในงานสำคัญอยู่เสมอนะครับแต่ทว่าในช่วงปลายยุค 90 ครับในปี 1998 ชีวิตรักของเขานั้นก็มาถึงทางตันกับภรรยาคนนี้นะเขาได้หย่ากับภรรยาคุณฮิโรโกะนะครับแล้วก็ได้หอบหัวใจช้ำๆของเขานั้นมาอยู่ที่เมืองคารุอิซาวะแต่ว่าไม่นานครับเขาได้พบรักกับภรรยาใหม่ครับคุณซาโตโกะอันโดะซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเธอคือผู้เล่นคีย์บอร์ดในวงแบ็กอัพของคุณโคจินั่นเองครับเธอเล่นซัพพอร์ตให้กับทั้งวงอันเซนจิไตแล้วก็ผลงานเดี่ยวของคุณโคจิด้วยเรียกว่าหย่าปี 1998 แล้วก็แต่งงานใหม่ในปี 1999 เลยนะครับทั้งคู่นั้นก็สร้างบ้านครับทำเป็นสตูดิโออยู่ด้วยกันที่คารุอิซาวะอย่างมีความสุขตั้งแต่ตอนนั้นซึ่งอันเซนจิไตนั้นก็ไม่ได้ยุบไปนะแต่ว่าอาจจะมาหายนะครับนานๆอาจจะออกมาสักอัลบั้มอะไรแบบนี้นะครับแต่ทว่าความสุขก็อยู่ไม่นานครับในช่วงปี 2007 ครับเขาก็ได้หย่ากับภรรยาคุณซาโตโกะนะครับเรียกว่าคราวนี้นอกจากเสียภรรยาแล้วก็เสียมือคีย์บอร์ดแบ็กอัพของวงตัวเองไปด้วยเนาะและหลังจากนั้นคุณโคจิก็เลยเรียกว่าตัดสินใจพักงานไปยาวเลยครับในช่วงปลายยุค 2000 ไม่ใช่เพราะแผลใจครับแต่เป็นเพราะอาการเจ็บป่วยทางร่างกายที่ดูเหมือนจะเป็นโรคตับอ่อนอักเสบฉับพลันนะแม้งานเพลงจะไม่ค่อยเดินในช่วงที่เขาเจ็บป่วยครับแต่ว่าด้านความรักนั้นเรียกว่าเขาเป็นนักรักคนหนึ่งของวงการเลยครับเขานั้นมีข่าวกลับไปคบกับแฟนเก่าอย่างคุณมาริโกะอิชิฮาระซึ่งเคยมีข่าวหลุดว่าทั้งคู่นั้นเคยแอบคบกันตอนที่คุณโคจิแต่งงานกับภรรยานอกวงการคนแรกนั่นแหละซึ่งคราวนี้ยังไม่ทันถึงขั้นแต่งงานครับข่าวในตอนนั้นบอกว่าทั้งคู่กำลังจะยื่นจดทะเบียนสมรสอยู่แล้วแต่ว่าป้างเลิกกันก่อนครับฐานไฟเก่าจุดไม่ติดซะแล้วดังนั้นอันนี้ก็เลยไม่นับเป็นการหย่าตามกฎหมายเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ยื่นใบสมรสนะครับหลังจากเลิกกับแฟนเก่าคนนี้เป็นรอบที่2ครับคุณโคจินั้นก็หอบหัวใจช้ำๆกลับมาที่โตเกียวแล้วครับและคราวนี้นั้นเขาพยายามเดินหน้าทำวงอันเซนจิไตต่ออีกโดยการกลับมาอยู่กับค่ายเดิมและปรากฏว่าการกลับมาคราวนี้นั้นพวกเขาได้ออกอัลบั้มอันเซนจิไตซึ่งคราวนี้เป็นอัลบั้มที่11ของพวกเขาแล้วนะครับออกมาในปี 2010 และปรากฏว่าอัลบั้มนี้ไปได้สวยเลยครับมันขยับขึ้นไปสู่อันดับ3บน Oricon Chart ได้อีกครั้งเรียกว่าเป็นการขึ้นท็อป3ครั้งของวงในรอบ17 ปีเลยนะครับพวกเขาเริ่มมีทัวร์ทั่วประเทศอีกครั้งและเช่นเดียวกันครับความรักของคุณโคจินั้นก็ยังคงเข้มข้นเขาได้แต่งงานกับดารานางแบบสาวสวยครับคุณโนริโกะโอยตะและคราวนี้นั้นน่าจะเป็นรักครั้งสุดท้ายของเขาหรือไม่อย่างไรแต่ว่าณขนาดนี้นะครับในปี 2023 เท่าที่รู้นะครับตอนนี้เขายังอยู่ด้วยกันอยู่นะคุณโคจิเองในตอนนี้ก็วัย 64-65 แล้วไม่รู้ว่าจะมีรักใหม่อีกไหมนะครับแต่ว่าปัจจุบันนั้นทั้งคู่ยังคงอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งอันเซนจิไตนั้นก็ยังคงออกอัลบั้มมาจนถึงปี 2013 และหลังจากนั้นก็ยังคงมีซิงเกิลใหม่ๆออกมาจนถึงปัจจุบันนะครับโดยเพลงอนาตากะโดโคคาเดะนะครับซึ่งออกมาในช่วงปี 2022 เพลงนี้ก็ยังคงเป็นเพลงช้ากินใจอีกเหมือนเดิมแถมหลังจากออกซิงเกิลนี้ไม่กี่วันครับเขาก็ออกซิงเกิลส่วนตัวมาในเพลงชื่อว่า Beautiful World นะครับซึ่งร้องกับคุณอายากะเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆอีกละเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยเราแทบจะแยกผลงานเดี่ยวของเขาในนามของโคจิทามาคิกับผลงานของเขาในนามอันเซนจิไตเนี่ยไม่ออกแล้วนะครับซึ่งในวัย 64 ของเขาครับณตอนนี้เราก็ยังเห็นเขานั้นอยู่ในวงการบันเทิงของญี่ปุ่นอยู่แม้ว่าจะต้องต่อสู้กับอาการเจ็บป่วยบ้างแต่ว่าหลังๆเนี่ยคือเขาสู้นะครับเพราะประกาศว่าจะเลิกเหล้าตลอดชีวิตเพราะว่าอาการป่วยของเขาเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาดื่มเหล้าเยอะเกินไปนั่นเองแถมเขาก็ยังต้องผ่าตัดหัวใจอีกด้วยเรียกว่าสุขภาพเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าใจยังสู้นะครับซึ่งก็ไม่รู้เกี่ยวกันไหมนะแต่ว่าหลังจากการประกาศเลิกเหล้าตลอดชีวิตของเขาเนี่ยหลายๆคนรู้สึกได้เลยว่าเสียงของเขานั้นดีขึ้นไปอีกนะครับโดยเฉพาะการแสดงอารมณ์เพลงเศร้าต่างๆนั้นเรียกว่าโอ้โหทำได้อย่างสุดยอดมากๆจนเขานั้นกลายเป็นที่ยอมรับแล้วก็ได้รับการโหวตให้เป็นหนึ่งในนักร้องที่เสียงดีที่สุดของญี่ปุ่นตลอดกาลและยังคงมีผลงานมาจนถึงปัจจุบันครับซึ่งเชื่อว่าถ้าใครมาตามเขาในช่วงหลังๆเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับการร้องเพลงบัลลาดซึ่งซึ้งกินใจของเขาโดยเฉพาะเพลงเมโลดี้นะครับ
ซึ่งกลายเป็นเพลงซิกเนเจอร์ของเขาเพลงหนึ่งในยุคปัจจุบันเลยเนาะทั้งที่ตอนเปิดตัวออกมาในปี 1996 นั้นเพลงเมโลดี้เพลงนี้มันไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะครับโดยมันติดอันดับเพียงอันดับ 49 บน Oricon Chart แต่ว่าหลังจากนั้นมันกลับถูกหยิบยกเอามาคัฟเวอร์ใหม่โดยนักร้องชื่อดังหลายคนในวงการแล้วก็ส่งผลให้คนรุ่นหลังนั้นได้รู้จักคุณโคจิทามาคิเจ้าของเพลงและทำให้มันกลายเป็นเพลงที่เป็นตัวแทนของเขาไปในปัจจุบันเลยนะครับเอาตรงๆชื่อของคุณโคจิทามาคินั้นอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักมากสำหรับแฟนเพลงรุ่นใหม่นะแต่ว่าสำหรับคนในวงการ J-POP คนที่อยู่ในวงการของเพลงญี่ปุ่นแล้วเนี่ยต่างยกให้เขาเป็นดั่งเทพครับศิลปินดังหลายๆคนนั้นล้วนต่างเคยพูดถึงเขาในแง่ของการชื่นชมตลอดเวลานะอย่างคุณทัตสึโร่ยามาชิตะเจ้าพ่อซิตี้ป๊อปนะครับเคยพูดถึงคุณโคจิว่าคุณโคจินั้นเป็นนักร้องที่ถูกอันเดอร์เรทมากที่สุดในญี่ปุ่นทั้งที่เขาเป็นคนมีความสามารถมากเหลือเกินหรือว่าคุณซากุไรครับนักร้องนำของวง Mr. Children นั้นก็บอกว่าคุณโคจินั้นเป็นนักดนตรีอัจฉริยะที่น่านับถือมากที่สุดสำหรับเขาหรือนักร้อง R&B ในตำนานอย่างคุณโทชิโนบุคุโบตะนั้นก็บอกว่าคุณโคจิเป็นนักร้องที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นเช่นเดียวกับคุณอาซิชิแห่งวง EXILE ครับเขาบอกว่าเขารู้สึกทึ่งกับความสามารถของคุณโคจิมากๆอย่างที่ไม่เคยเจอจากใครมาก่อนและแน่นอนครับจากที่เราพูดถึงในคลิปที่แล้วนะครับเขานั้นคือคนที่เสียงดีที่สุดในญี่ปุ่นจากการโหวตของผู้เชี่ยวชาญและก็คนในวงการ J-POP ก็คือพูดตรงๆว่าถ้าใครที่ได้ร่วมงานกับเขาหรือว่าแม้แต่ได้เคยฟังเพลงของเขาเนี่ยก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาคือสุดยอดจริงแค่นี้มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วถึงคุณภาพของตัวเขานะครับซึ่งสื่อญี่ปุ่นนั้นเคยลงเอาไว้ว่าชีวิตของคุณโคจิเนี่ยมันอาจจะเต็มไปด้วยเรื่องอื้อฉาวเรื่องดราม่าด้านความรักอะไรเนี่ยเรื่องอื้อฉาวเหล่านี้มันนำหน้าความสามารถของเขามาตลอดตั้งแต่สมัยที่เขารุ่งแล้วนะครับทำให้ทุกคนนั้นมัวแต่ไปสนใจตรงจุดนั้นแล้วก็ไม่ค่อยมองเห็นถึงความสามารถทางดนตรีแล้วก็การร้องเพลงที่น่าทึ่งของเขาอย่างแท้จริงครับแต่ว่าหลังจากที่เขาได้ตัดขาดจากสิ่งเหล่านี้ก็คือไม่ค่อยมีเรื่องอื้อฉาวด้านความรักอะไรออกมาอีกเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็เริ่มที่จะกลับมาประเมินคุณค่าของเขาใหม่แล้วก็เล็งเห็นว่าความสามารถของคุณโคจินั้นเป็น1ไม่มี2จริงๆและถ้าปัจจุบันยังมีคนที่ยังสงสัยในความสามารถของเขาอยู่นั้นคุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้เขาเหล่านั้นฟังเป็นคำพูดครับแค่เพียงให้เขาได้ลองฟังเพลงของคุณโคจิดูสักครั้งทุกอย่างนั้นมันน่าจะตอบคำถามอยู่ในตัวของมันเองแล้วครับสำหรับวันนี้เรื่องราวของคุณโคจิทามาคินั้นก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรอยากพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งสมัครสมาชิกกดแจ้งเตือนตรึ๊ดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้เพลงเมโลดี้ของเขานั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าณตอนนั้นแม้เราจะไม่มีอะไรเลยสักอย่างแต่เรานั้นก็มีความสุขมากนะท่วงทำนองของเพลงนั้นทำให้ผมได้รู้ตัวว่าผมได้สูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตไปซะแล้วผมจะไม่ลืมคุณเลยเพราะผมนั้นเคยมีความสุขมากมายเหลือเกินไม่แน่ว่าที่เขาสามารถร้องเพลงได้อย่างเข้าถึงอารมณ์เพลงได้ขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าชีวิตรักที่หลากหลายของเขาและมันก็ตรงกับเพลงของเขาก็เป็นได้นะครับสำหรับวันนี้บาย